เราก็เหลือใจเราก็ย้างลงทางฝั่งสงขลามหมดรถไปดึกใส่ซอยอันนั้นทิมเอามันบอกไปดึกทิมเขาก็นำไปเบื่อเดียวล้มบึบลงแหมแล้วเป็นลมเอาแล้วเป็นล่มแล้วบ่กี่เข้าเราเป็นลมใส่คุยมดแดงสวัสดีจ้ามื้อนี้เฮาก็ยังอยู่กับคุณวาสนาคลีหลวงคือเก่านะคะเฮาก็สิมาเท้าความ EP ที่แล้วนะคะ ว่าเรื่องราวมันเป็นแนวใดนะคะมื้อนี้เฮาก็อยู่กับอาปูนะคะมื้อนี้เรื่องราวมันเป็นจังได๋แน่จ้าหลังจากนี้สิเท้าความย้อนหลังจักหน่อยเนาะจ้าคือมาแต่โรงงานยิบพาแล้วก็นัดกับผู้บ่าวนี่ล่ะบ่าวแถวนี่ล่ะเพิ่นอยู่ไต้หวันก็นัดกันว่าให้มาทาอยู่บ้านเพิ่นสิมาพักเพิ่นไปทำงานทางสัญญา5 ปีอ๋อสัญญาอยู่ละ5 ปีสัญญา5 ปีแล้ววันนี้เราไปได้3 ปีแล้ว3 ปีแล้ววันนี้สิมาพักเขามีกำหนดให้มาพัก15 มื้อ15 มื้อเพิ่นก็เลยสิมาเพิ่นก็เลยเขียนจดหมายมาบอกว่าเจ้ากลับไปทาคอยอยู่บ้านกลับไปทาคอยอยู่บ้านแล้ววันนี้ก็เลยมาทาเพิ่นเนาะสิเพิ่นสิมาฮ้องมาขอนี่ล่ะสิมาผู้แขนเอามีแล้วก็สิไปทำงานต่ออีกความหมายหั่นเจ้าของก็เลยลาออกจากโรงงานแล้วก็แม่มาอยู่บ้านมาทาเพิ่นนี่ล่ะก็คือว่ายังมีโทรศัพท์บ่เขียนจดหมายจะมาหากันคันมีก็มีแต่โทรศัพท์บ้านต้องได้ไปเสาหรือว่าไปยืมเบอร์โทรหาก็เป็นบ้านเฮาก็บ่มีบ่กี่หลังก็เงินดอกที่นี่โทรศัพท์บ้านนี้ก็มาอยู่บ้านทามาก่อนแล้วก็ผู้บ่าวคำตะกาก็คือที่พี่แรกน่ะที่เว้ามาก็ที่เราพอคร่าวๆเนาะผู้บ่าวคำตะกาก็ยันทางนี้เอาผู้บ่าวมาจากไต้หวันเพิ่นก็มาแต่เขาก็ฮู้จักอยู่แม่นบ่คุยกับผู้บ่าวไต้หวันพ่อสิฮู้จักอยู่ดอกก็สิมาสิ่งตัดนาก่อนก็ให้ผู้ใหญ่มาทับทามมันสิ่งนางบ่ซั่นเถาะมันแม่นอยู่ว่าล่ะสิ่งนางแล้ววันนี้ก็เพิ่นให้ผู้ใหญ่มาทับทามที่แรกก็ว่าสิบ่เอาบ่นั้นดอกมะเขือให้จันน้อยนี่ล่ะมะเขือให้อันน้องผู้บ่าวน้องชายเพิ่นนี่ล่ะน้องชายผู้บ่าวที่ไปไต้หวันนี่ล่ะน้องเบาเถียวนี่ล่ะมาเขียนให้เพิ่นว่าอันไปทำงานคือไปขายตั๋วคือได้เงินมาหลายแท้ว่าจันได้เงินมาซื้อมอเตอร์ไซค์ฮีโร่นำโอ้ยเขียนแฮงเนาะเขาดูถูกเนาะจักสีผู้นี้ยิงเนาะแม่ค่าได้ยามบ่ได้ใจมันฮึดเนาะใจมันเขียนแฮงได้ว่าเขาไปขายตั๋วให้เขาโทรทีโทรเดะนี่ได้เนาะสบายแล้วก็ล่ะก็บ่ล่ะอย่าเว้าโถแต่วันนี้เห็นเขียนแฮงคือเขียนแฮงแท้คือดูถูกแท้หั่นนะสิเอาบัดนี้สิเอาให้คำตะกาสิบ่เอาอายเพิ่นจังได๋ก็ได้ไปตกลงปลงใจกับเพิ่นไว้เนาะเพิ่นเอาอันผู้ใหญ่มาถามเอาเฒ่าเอาแก่มาถามว่าสิเอาอีบ่อันนั้นก็ตะกี้ก็บ่ได้คิดว่าจะได้เฮาบัดเฮาสิเอาผู้อื่นได้จังสิมาจะได้หั่นนะก็ตัดสินใจยากอยู่อีตุนตะแถวกับปานนี้เราสิมาถามแต่ก็ยังบ่ได้มันได้หมายกันดอกมีแต่ถามไว้แล้วก็ตกลงค่าดอกไว้ก็หามือมันมือหมายอยู่แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มือตอนนั้นผู้บ่าวไต้หวันฮู้จักแล้วว่ามีผู้บ่าวสิยังเราสิมาอาทิตย์หน้าคือจังสิมาอาทิตย์หน้าทางนี้มาสิ่งตัดนาก่อนก็ด้วยความเครียดเฮ็ดน้องชายเพิ่นหั่นล่ะก็เลยไปตกลงกับเขาแต่ผู้ทางไหนก็ยังบ่ฮู้จักบ่แล้วผู้ทางนั้นก็ยังทำงานเฉยบ่ได้อาทิตย์นึงแล้วมาฮอดบาทเขาพากันเว้าให้เราฟังเบิดเขาฮู้จักเบิดบ้านเนาะอ้อยปู่มีผู้มาขอนะเขาเว้าให้ฟังโอ้ยเราให้จังได๋ค่ะสถานการณ์ตอนมันเป็นแนวใดได้ก็ยังบ่ทันได้มาเฮ็ดได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าเราให้แต่ว่าได้ข่าวว่านางให้อยู่ใส่คุยมดแดงค่อยเลยนะอันเรามาแล้วเราให้เนาะเราให้เราลือใจนัดกันแล้วหัดบ่เป็นนัดนะเราลือใจก็ได้ยินแต่แม่เราหั่นแล้วเว้าที่ไปหายาจันให้ยาจันไปเว้าว่าลูกเราบ่กินข้าวกินน้ำบ่มาอีปูมาโยมันกินข้าวแน่มาโยเด้อมันยาแล้วหลายได้แต่เดียวก็ได้ให้แล้วก็เอาพาคนหนูน้อยเนี่ยมาเช็ดน้ำตาแล้วไปบิดปั้นน้ำออกบ่ได้แท้น้ำมันละลายปากนะโอ้ยละมันยานี่จักเราให้เล่นเฮือยนี่น้ำตาเลยนะบิดเปล่าไปบิดเอาแล้วน้ำตาเขาก็ฮู้อยู่
แต่เราก็กินกันเฮามาเราก็กินข้าวก็สมนั่นยายจอยเราให้มาโยกกินข้าวอยู่ดอกแล้วว่านี่หั่นเฮ็ดจังไดเนาะคือสิให้มันวิทย์ว่า15มื้อนี่นะที่เรามาพักนี่นะพันอยู่ไปนี่ก็ลำบากใจเจ้าของนำจักสิเอาใจทั้งปุ้นจักสิเอาใจทั้งพี่เนาะทั้งพี่ก็เป็นตาอีตดนะก็เลยตัดสินใจบอกอีเบะคอยสิลกไปหาแต่ก่อนจะไปสัตหีบแต่ก่อน ตามได้แต่งงาน ตามได้ซ้ำเราไปไต้หวันเราผิดหวังแล้วก็คือสิบ่โดนดอกนะความคิดนะแต่ว่ายังบ่ทันได้ไปเฮาก็คิดเรามาฮอดยามมื้อเช้าเนาะมาฮอดยามมื้อเช้าแล้วยามมื้อแลงแล้วเราไปหาอยู่เฮือนแล้วซื้อทองมาฝากนำได้เราซื้อสร้อยคอทองคำมาฝากนำ ผู้บ่าวใจปั๊มเลยนะ เราก็บุญถุมตอนเราเขียนจดหมายมาแล้วก็เว้าอยู่แล้วว่าซื้อสร้อยคอไว้ให้เส้นหนึงแล้วว่าซื้อสร้อยคอไว้ให้เส้นหนึงแล้วค่อยเอาไปฝากเจ้าว่าซั่นเจ้าของก็บ่ได้คิดพอดอกก็อีตนเราอยู่พอเราเอาไปฝากแล้วบัดนี้หั่นเราก็ไปถามนี่ล่ะว่าเป็นหยังเจ้าจังไปเอาผู้อื่นคือคุยกันแล้วหั่นนะก็เฮาก็ตัดพ้อโตว่านี่ก็แล้วว่าน้องเจ้าดูถูกค่อยค่อยก็มีศักดิ์ศรีคือกันถึงค่อยถูกค่อยก็บ่ได้ให้ไผมายามเกียรติค่อยอย่างประมาณนี้นะเว้าให้เราก็เลยว่ามันคนละคนนั่นน้องค่อยบ่แม่นค่อยเราเว้าเป็นหยังเจ้าจังงั้นไปเอาผู้อื่นเป็นหยังเจ้าบ่ฮักค่อยบ่อีหยังประมาณนี้นะ ให้อยู่บ่คะ ให้ทั้งให้ทั้งเว้าบีบทั้งให้ทั้งเว้าหั่น สมัยนั้นเรากับผู้รอเด้อจ้ะ เรารู้ ต้องเป็นตาแถวบ่ตาบนจันทร์ เรารู้โลอยู่แล้ววันนี้หันเฮาก็เลยว่าฮักมันก็กินบ่ได้ดอกก็สิมาดูถูกกันป่านนี้มันอยู่มื้นกันบ่ได้ดอกเอาเว้าหั่นคอยบ่แม่นคนนั้นสิมาดูถูกได้ก็เลยว่าสิล่ะศักดิ์ศรีคอยมันหลายกว่าก็เว้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนี่น้องเนาะเจ้าไปหาผู้หังผู้มีก็คอยสาคอยนี่มันทุกข์เอาเว้าหั่นคอยก็สิไปหาเอาของคอยคือกันนั่นล่ะเฮาก็ว่าสิล่ะเอาผู้ดีก็คอยก็คือสิบ่อึดดอกเจ้าหั่นเลยว่าเราก็เลยใจเราก็ย้างลงทางฝั่งตรงข้ามรถไปดึกใส่ซอยอันนั้นทิม เอามันบอก ไปดึกทิมเขาก็นำไปเดี๋ยวล้มบึบลงแม่แล้วเป็นลม เอาแล้วเป็นล่มที่เข้า แล้วเป็นลมจะคุยมดแดงแล้วก็กินข้าวกินน้ำโอ้ยอาลีเอาก็น้ำหลังไปเนาะมันตะกี้มันมืดแต่ไฟฟ้ากับบ่แจ้งบ่ได้สว่างสวัยคือ อ๋อที่เป็นเรื่องราวมาจะทอคู่มือนี้เป็นล่มแต่คุยมดแดง ลงได้คุยมดแดงบ้านนี้เฮาก็ไปห้องเอาหมู่เอานางเม็ดนี่ล่ะมาห้องเอาแม่เบิ่งเนตรมาซอยเขาพอเขารัตนาแน่มาซอยไปเอาไอ้เดียวนี่ไปเอาไอ้เดียวนี่ก็เป็นลม เป็นล่มเสาพอได้ยินแต่ ตักที่คุยมดแดง อันนังให้ใส่คุยมดแดง อ๋อต้นเริ่มไม่ก็คือ ต้นเลย เป็นล่ม เราเป็นลมเราบ่กินข้าวเรามาแล้วมีแต่โศกและเศร้าเลยเราบ่กินข้าวแล้ววันนี้นางเม็ดนานกับอันโผเพิ่นก็มาเอากันลุกขึ้นแล้วเราก็ป้อนหน้าแบบจักที่เฮ็ดจังไดก็เลยพากันเอาไปโรงพยาบาล อ๋อเราบอกว่าจะไหน หมอว่าสุดเลยซุบซีดหัวใจบ่เพียงพอ เจ้าหัวเนาะ ก็ไปโรงพยาบาลเขาก็บ่ได้อันนั้นดอกบ่ได้ให้นอนโรงพยาบาลดอกเขานอนรอเบิ่งอาการอยู่ประมาณ1-2 ชั่วโมงนี่แหละแล้วก็กลับบ้านมาแล้วก็บ่เบากับไผแล้วก็อัน ไทยอยู่เมืองก็ฮ้อนหมดแล้วเนาะ ฮ้อนโดยเฉพาะแม่เฒ่าจ้อยเราบ่เป็นตาอยู่แล้วอีตนรู้แล้วแล้วอีตนรู้แล้วเฮาก็อีตนลาวคือกัน แต่เฮ็ดจังได๋มันได้เป็นไปแล้วเนาะมันได้ตกปลารับคำเขาแล้วบ้านนี้ก็ตื่นมาก็บ่ได้ดอกเบะคอยอยู่นี่มันก็ลาวก็สิอันบ่เป็นตาอยู่เฮาก็สิบ่เป็นตาอยู่คือกันก็สิไปหาเด้อเบะเด้อก็เลยว่าสิละสิลงไปสัตหีบไปอยู่นำสุภาจักหน่อยจักเล็กจักน้อยให้เราอันนั้นกลับมาซะก่อนให้เราไปไต้หวันแล้วก็จังสิกลับมาเฮาว่าจังซี่ล่ะอีเบะก็เลยเอาไปก็ไปแล้วก็เลยตื่นมาก็ไปจองตั๋วรถทัวร์ไปจองตั๋วรถทัวร์จองมื้อนั้นตะแถวบ่อยู่เด้แต่เราไปไสนอเราไปต่ออีหยังต่อใบตั้งดาวคืออีหยังอยู่ ไปกะมะ อยู่อันหนองคาย อ๋อ เจ้าของก็ สมัยตะกี้คือ ต้องไปหนองคาย อย่างเดียว ต้องไปหนองคายแล้วบัดนี้น่ะเอาก็ขึ้นรถทัวร์เนาะกับผู้บ่าวคนตะการแล้วมาหับไปส่ง บ่ได้ธรรมดานะผู้บ่าวคนตะการ
ฮับไปส่ง ผู้ว่าคำตะกามาหับไปขึ้นรถเราก็รู้เรื่องอยู่เราก็รู้น้ำเบิดว่าเป็นจังไหนหั้นนะกะไปอยู่น้ำเอยได้จักมื้อได้4-5 มื้อห้อยบ่4-5 มื้อแล้วเป็นอาทิตย์ละไปอยู่น้ำเอยได้หลายมื้อ แต่ตอนนั้นขึ้นฮอดผู้ใด ก็ทวดเราอยู่ เล่นบ่ ก็ขึ้นฮอดแต่แถวนี่ล่ะแต่ว่าจักเฮ็ดจังไดมันยังติดตะคิดตะขวางใจนำแต่คำเว้าเขาดูถูกมันน่ะมันยังข้ามตรงนี้บ่ได้ รักอยู่แต่ว่าแขน แพงนี่ล่ะทั้งรักทั้งเกลียดนี่ล่ะ ทั้งรักทั้งเกลียดทั้งแขนนี่ล่ะ แม่นแขนพวกคำเว้าของเขานี่แหละเขาดูถูกเหยียดหยามเฮาคักนะให้เห็นเฮาทุกข์กันนะเพิ่นพัดผู้มีผู้หนึงเด้สมัยนั้นหั่นในบ้านนี่พ่อปู่เราหั่นล่ะเป็นคนผู้มีแน่ผู้หังผู้มีผู้หนึงนะเฮาก็คือจังคนทุกข์หลายหั้นนะบ้านนี่ก็ไปอยู่น้ำเอยติดต่อกันบ่ได้เนาะแต่ว่าหันแต่เที่ยวนี้เที่ยวไปหาอีเบะอีโหคู่มือได้แล้วก็บ่ท้อบ่ถอยเขาทางผู้เฒ่าลาวหั่นผู้เฒ่าก็ฮักเราได้แต่ผู้ว่ากำตะกาหันป้ายอันญาติป้ายทั้งเฮาหันญาติป้ายทั้งอานี่หันบ่โอเคนำจักคนบ่มีไผเว้าบ่มีไผฮักนำแต่ว่าก็เคารพการตัดสินใจของเฮาเขาเว้าว่าคันมึงสิเอาบักอันนี้หันมึงเอาบักคำดีสิบ่ดีกว่าบ่ว่าซั่น คำดีเป็นไง ผู้เฒ่าคำดีเดี๋ยวไปเสิร์ชหาเอาแล้ว เอา เด้ เพิ่ อน พอไปเอา ผู้เฒ่าคำดีก็คือผู้เฒ่าผู้หนึงอยู่บ้านนี่ล่ะเขาว่าเขาก็เปรียบเทียบใส่นะถ้ามึงสิเอาบักกันนั่นช่วยคำตะกาหันเอาบักคำดีสิบ่ดีกว่าบ่เราเขาว่าจังซี่มันเป็นหยังคือบ่เอาบักแถวนี่เป็นผู้เฒ่าทั้งเฮาทั้งอาหันมักแต่แถวเบิดนั่นล่ะอยากให้เอาแต่แถวเบิดแต่มันก็ค่าความดีอันนี้แหละ ค่าครอบไปรับปากเขาเจ้าเรียบร้อย ค่าครอบว่าเจ้าของตุกปะรับคำเขาแล้วเรียบร้อยนี่ล่ะไปอยู่น้ำเอ้ยนกป่านนี่หันอยู่น้ำเอ้ยนกแล้วก็หรืออีจักมื้อแต่แถวสิได้ไปไต้หวันหรืออีวังอาทิตย์นึงนี่ล่ะไปอยู่วังได้10 มื้อแล้วครูบาคำตะกาโทรหา บอกเลิก ผู้บ่าวบอกเลยอันผู้บ่าวคำตะกาโทรหาบอกว่าปู่ว่าซั่นอันสิหายอายก็หายโลเด้อสิด่าอายก็ด่าโลเด้ออายนี่ผิดแล้วว่าซั่น เป็นผู้หญิงท้องบ่ อันผู้สาวเก่ามานอนน้ำ อ๋อ เขาแล้วให้รับผิดชอบไว้จังซี่ละโทรไปบอกหันอายผิดไปแล้วเพิ่นว่าหันผู้สาวเก่าอายหันมาแล้วมานอนนำอายแล้วรถอันเขาแล้วให้รับผิดชอบเพิ่นบ่ได้จักความเฮาก็ได้ แอบดีใจอยู่บ่ข้างใน อุ้ยก็บ่แลเนาะมันก็จังได๋ล่ะมัน อันนี้ก็มันศักดิ์ศรีหลายอีกคือเสียศักดิ์ศรีหั่นนะ จากสี่รวมกับสอง มัน2 คนน่ะ ส เนี่ อย งขึ้นมา มันก็เลยตอบเขาคำเดียวคือเจ้าไปตายแต่ไผว่าซั่นมันบ่จักความเบา มาสู โคมตอนอยู่ในโทรศัพท์นี่มันอึ้งหั่นน่ะมันเฮาอุตส่าห์หนีทั้งนั้นมาเพิ่งเพิ่นหั่นน่ะเพิ่นก็พัดมีผู้ใหม่ซะจังซี่นะว่าเปลี่ยน ใจสบาย เฮ็ดไส้ไทยอันนั้นหั่นนะผู้ชคำว่าผู้ชายบ่มีแต่อายมึงผู้เดียวจังซี่นะ เบิ้ลแล้วเบิ้ลแล้วผู้ชายเบิ้ล บ่ได้เฮาก็สิมาเพิ่นว่าเฮาเลอะเพิ่นแหละเป็นคู่ชีวิตนี่เอาไปเว้าให้เขาคักเด้อว่าผู้ชายบ่ได้มีแต่อายมึงผู้เดียวหั่นนะ ผู้นี้ไปแล้ว บ้านแล้ว ไปนอกประเทศนี้ มันก็สิเป็นแนวนั้นเนาะ บ้านแล้วหันแห้งมาทิมเฮาซ้ำอันนี้ทิมมันซ้ำเฮือที่ฮอดฟังแล้วมันหยันโอ้หั่นน่ะตำหมาขี้เฮือนะ เจ็บใจ ก็ไปลอยขวางอยู่กลางทางกลางน้ำหมดเลยบัดนี้บ้านว่างโทรศัพท์นี่หยังเรียบร้อยบ่เราว่าจะไปตายซะแล้วหั่นมานอนให้อยู่เบิดคืนให้ความตีใจบ่ให้อีหยังคันว่าฮักก็คือบ่ได้ฮักปานใดหั่นน่ะก็คือบ่ได้ เดิน อัน ใจ นั้น เขาบ่เลิก ที่ประมาณนั้น บอกไปหลายเด้บัดนี้ดิเจ้า เอาไว้หลายบ่มาผิดว่า มาพิดหลอกเลย เฮ็ดเนี่ยได้บัดนี้อันตะเถียวแล้วกันไปหาไอ้เขาอีโบอีเบเนาะที่แรกหันโทรมาบอกหันก็ลุ้นเด้ลุ้นให้ได้คู่กันกับตะเถียวมีแต่ผู้ลุ้น นกค่ะนกอยู่บ้านบ่ตะกี้นกเราอยู่สัตหีบก็ไปอยู่หุ่นก็คือเว้าให้นกฟังเบิดคุยย่างเรื่องราวหันบัดนี้นกก็ลุ้นบัดนี้โทรมาหาอีเบเห็นอาให้เห็นอาให้เบิดคืนแล้วก็โทรมาหาอีเบก็เลยเว้าให้ฟังมันเลิกกันแล้วเฮ้สิอีเบะเพิ่นก็มาเว้าให้ลูกเขยเพิ่นฟังเลยให้ตาเถียวฟังเลยว่ามันเลิกกันแล้วได้แถวว่าซั่นก็สิว่าจังได๋เปื่อยๆเลยเนาะ นั้นก็ทั้งที่ก็ว่าเลิกกันนั่นเลิกกันก็แฮงดีแล้วแม้ว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่ตาเถียวสิเฮ็ดจังได๋ผู้เฒ่าเนาะเขาบัดบ่ซื้อว่าให้เฮาคบ
คบกันกับมันได้คำตะกาหั่นคิดว่าเฮาหันไปเล่นไปหยังไปอันคือ เจตุงเซโต สิประมาณนั้นล่ะเขาบ่คิดว่าเฮาสิบริสุทธิ์พุทธพองหั่นนะเด็กก็ด้วยความที่บุบาคำตะกาก็อยากเป็น แบสบอยสมัยนั้น เจอผู้หญิงเขาเอิ้น ผู้บ่าวหล่อขับจักร เจอผู้หญิงผู้หนึ่ง ผู้หล่อผู้หนึงแหละเนาะ แล้วบ้านนี้หันอาก็เลยโอ้บ่แม่นอาอีเบก็เลยเว้าให้นกฟังว่านกโยมันมาบ้านเด้อว่าซั่นอีเบค่อยได้ยินมันเว้าว่ามันบ่มือบ้านได้มันว่าหันคันบ่ได้ดีสิบ่คืนมือบ้านอาก็เว้าอีหลีอาหันว่าพักใจชีวิตเอ้ยจักหน่อยแล้วหันสิกลับไปโรงงานหมองเก่าสิไปทำงานคันบ่ได้ดีสิบ่คืนมือบ้านความคิดนั้นบ้านนี่หันอีเบเลยว่าคืนมานกบ่มันคืนมาบักแถวท่าเอาอยู่นี่ ภายในอาทิตย์นี้ฮะให้มันคืนมาเด้อปักแถวยังบ่ทันไปไต้หวันว่าซั่น ไม่ทองได้ไปเบิกกับยายการยังวันนี้ เราบ่รู้เลย แม่นบ่ เราบ่รู้เลยบ้านนี้หั่นนกวางโทรศัพท์นกก็เลยเว้าให้ฟังว่าปูว่าซั่นอีเบให้กูมื้อส่งมึงได้ว่าซั่นแล้วบ่ให้มือผู้เดียวกูสิไปเฮ็ดงานอยู่กูบ่มือว่าซั่นมื้อได้มึงต้องมือปูบ่กูสิไปเฮ็ดงานเว้าทิมท้ายจบแล้วก็นอน ตื่นมาเป็นวันอาทิตย์ฮ้อนอยากมาอยู่ซื่อๆก็อยากมามีแต่อยากมามีแต่ใจนี่อยากเอาชนะบัดนี้หั่นอยากเอาชนะได้คำตะกาก็ใช้คำนี้อีคือเก่าผู้ชายบ่ได้มีแต่มึงผู้เดียวในโลก ที่มาตาแถวแก้แค้นสรุปมีผู้ชายแค่สอง สองคนนี่ล่ะเว้ากันไปกันมาบ่มีเจ้าคนก็มีผู้เอาค่อยคือกันหั่นนะคืออยากเอาชนะบัดนี้คือมีแต่อยากมาใจหุ่นนกไปกูสิมือมึงเอ็ดจังไดไปขึ้นรถไปจองตัวรถมึงสิกูมือได้ไดกูยังบ่ทันมีเงินเอ้ยหั่นเอาบ่มีก็มึงก็บ่มีจักบาทแท้บ่มึงก็ขอน้ำปู่มึงเนี่ยบ่ยังบ่ทันได้เป็นวันจันทร์ซะไปมันก็ว่าจังได๋ตะกี้บ่มีบัตร ATM เพิ่นถอนเงินก็ต้องเป็นวันจันทร์แม่นบ่ล่ะบัตร ATM ยังบ่มีว่างั้น สมัยก่อนเนาะ สมัยตะกี้มีแต่เงินอยู่ธนาคารกูก็ยังกดบ่ได้ถอนบ่ได้มันเป็นวันอาทิตย์ในมือนี้หั่นเว้ากูสิเอาทองไปจำกับร้านทองเขาก็บ่เปิดมันจัง อะไร ซี่ นี่ ล่ะ ก็บ่เปิดบ่สมัย บ่เปิด จังได๋บัดนี้ อันอินกมันก็เลยไปยืมปู่ โอ้ ยืมเงินน้ำปูมันจะได้ 3,000แล้วส่งค่ารถ แม่นบ่ อย่าให้ไอ้ปูมันกลับเองนะนกต้องไปกลับไปส่งน้องเด้อเดี๋ยวมันก็ตะเลยไปอีหยังโทษที่อื่นแล้วว่ายันมันมาบ่ฮอดบ้านแล้วเอาใจมันเสียอยู่แล้วว่ากับปูมันก็จบยักมานี่เอ้ยเป็นโหนนางบ่ติด โบจักเป็นยังไงจังยักมาแฮงมีแต่ว่าเพราะว่าได้ยินคำเว้าแต่อีเบเว้าให้ฟังว่าเว้าโทรศัพท์ไปหาอนกนะอีเบเว้าว่าจังไดมันก็บ่ติเป็นจังไดมามันก็สิเอาคือเก่าความคืนของเก่าแต่ในใจเฮาก็ฮู้จักเนาะแล้วเฮาบ่ได้ไปเคยสิโตสิหยังให้ไผคุยอยู่ผู้บ่าวเฮาก็บ่ได้เป็นคนง่ายกลับมาแล้วบัดนี้กลับมาฮอดยามมื้อเช้าแล้วก็มานั่งทาอยู่เฮือน แม่นบ่มาล้างทา จักเด็กน้อยหูแดงๆ2คน3คนพามา ประมาณนี้แหละหัวยังยองข้างๆ แม่ซื้อ ทั้งหลาย พาไปนี่แหละแม่ซื้อทั้งหลายนี่แหละพาไป นี่อะไรกันโตสันนี่นะจ้า แล้วก็ไปนั่งทาอยู่เฮือนกับผู้ใหญ่ก็คุยกันว่าปูแขนมือแรงมายังมือเสาร์เอามือแรงปูนี่ บ่ได้ธรรมดา เอาเหลืออี3 มื้อแล้วสิไปไต้หวันนะดิก็เลยแต่งกันเมื่อนั้นนะ ผูกแขนสาวเลยยังมือแรงอันผู้เฒ่าผู้แก่คุยกันแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็เลยว่าให้เขาเอากันปูมึงสิเอาอยู่บ่เนี่ยนะเอาศักดิ์ศรีมันหลายเด้ ศักดิ์ศรีหลายผู้ชายบ่ได้มีบ่ได้โลกแต่มีไปลอง ไปหนูจันนกไปส่งข้าวเล่าไปส่งข้าวผู้เอาคำตะกาบอกให้เรามาผูกแขนกูเด้อมึงเลขก็ยังก็ผู้เฒ่าฮอดกันแล้วก็ผู้เฒ่าก็บ่หลายดอกฟังแต่แถวแน่ฟังทั้งเฮาแน่ก็ประมาณ20-30คนนี่ล่ะ ก็หลายอยู่นะก็ซ่ากันเอาเลยอันบัดนี้หันผู้บ่าวก็มาเด้มาผูกแขน
มา 4-5 คนได้ผู้บ่าวมาเป็น เรื่ แก๊ อง ง มันเป็นอะไรนะบัด เด้อแก๊งเลย สิมาตีกัน โดยก็ยังบ่ทันได้ว่าดอกด้วยความที่ผู้เฒ่าเพิ่นยานเนาะ อืม ผู้เฒ่าเพิ่นยานว่าอันมันมายันมันตีกันฟังทางนั้นก็พัดแฮงอยากเป็นนักเลงแน่จักหน่อยนะ Best เป็น boy ใจนักเลงเห็นแต่อันเขาพากันเขาอีเวหั่นล่ะก็เขาหนูจันทร์เขาสันเขาเอ้ยนกนี่ล่ะหุ่นแล้วบัดนี้เอ็ดให้ได้พากันเสิงพาเสิงมีดปืน มีปืนนะ บ่ปืนอยู่เฮือน เสื้อไว้ยิง เป็นพาเป็นมีดเป็นของมีคมคือว่าปืนนี่ต่างๆเขาอ้อจะเฮือนก็อันนี้จะเฮือน เขายันแบบหายมาแล้วควายอย่างได้แล้วที่เอาอะนะ เขาก็เลยเอาทยอยเอาทั้งหลังบ้านเอาอีเวผู้คนก็คนอ้อย านฟังเจ้าบ่าวกระสูน ฟังทางผู้บ่าวเก่ากระสูนมาปะทะกัน นั่นแหละ ก็บ่มีอย่างเกิดขึ้นดอก นั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นหันพากันย่านซื้อๆผู้แขนแล้วก็มาโอยพรให้เจออยู่แล้วก็ได้ก็เรา พี่เนาะ เราเป็นคนผิดเนาะเราเป็นคนตีตัวออกจากเฮาก่อนแต่ในมือนั้นหันมือเรามาโอยพรหน่วยหยังบ่ได้เสียใจได้ แม่นบ่ รู้แต่ว่ากูชนะ กูได้แล้วนี่กู มึงเด้บ่โกอยู่ประมาณนั้นมีเลยนะ คือแต่ว่าเจ้าของนี่ภาคภูมิใจเจ้าของชนะเขาอันนี้ รอแล้วนะสบายนะเบิ่ง ไว้แล้วว่านี่หันก็ก็ลาบลื่นดีอยู่อีเวก็บ่ให้เขาไอ้นกเขานิจันนี่หันผู้เขียนแล้วเดี๋ยวพาเขาไปกินทางอื่นไปโยกเขาไปกินแล้วทางอื่นก็มากินอยู่เฮือนเจ้าเตงพี่ล่ะก็บ่ได้กินอยู่หันซุมผู้บ่าวเก่านี่เขาก็เอามาพี่เขาอะไรคานี่เบะไรคานี่ อย่ามาไกลจะเบาเมามาก แต่แถวเราก็บ่ได้หนีจากข้างได้เราคิดยานแต่เฮาไปนำเขาเขาก็ห้อยว่ามันอยู่ยามบัดบ่แล้วมื้อนั้นหั่นโอ้ยข้อยก็บ่ได้เป็นบ้าปานนั้นเด้อเนาะ โอ้เฝ้ายามยาเจ้าสาวดี ยันเจ้าสาวหนีไปนำเขา เมื่อเจ้าสาวดีเนี่ยเจ้าสาวรับภูมิใจแฮะ สันสนะ มีเติบโต แต่ว่าสันสนะแล้ววันนี้หันตื่นมาพี่ตื่นมาแต่แถวก็มาเฮือนแล้วเนาะมาเฮือนแล้วเราไปนำวันนี้ก็ไปนำมาสายมาจักหน่อยแล้วก็ไปนำประมาณ2 โมงนี่ล่ะไปปูว่าซั่นไปหยังไปเลี้ยงหัวว่าซั่น เป็นยังคือได้ไปเลี้ยงหอ ไปเลี้ยงหัวเฮ็ดหยังถามเดียวไปเลี้ยงเฮ็ดหยังโอ้ยอีเบะไปบ้าให้คอยกับเจ้าใดกันว่าซั่นโอ้ แต่ว่าคุณโพแล้วก็ซัก ปูตาแล้วศักดิ์สิทธิ์เถอะเด้อบ่คิดย้อนหลังได้สำพอเป็นกระวนกระวายมีแต่อยากมามีเว้ย แม่บอก เป็นอยากมาหั่นนะขนาดตั้งปณิธานไว้แล้วกูบ่ได้ดีกูบ่คืนมือบานหั่นนะมันลบไปเบิดเลยกับคำฮ้อนหุ่น ฮ้อนหุ่นมีแต่อยากมามีแต่อยากเอาชนะเขาให้ได้ บัดที่แท้มันเป็นแนวนี้นี่เอง แม่เท่ากันไปบ้าเอาให้ได้กันเนาะซั่นให้คัดเขาเป็นครูเป็นคิงกันใจนิ่งใจแน่นกัน ให้เขาได้กันเด้อหั่นนะเราเอา เล็กอย่างแบบมื้อน่ะ เราให้ไกลโตก็บ่ได้แม่นหูหมูดอกสมัยนั้นก็ยังบ่ค่อยมีหูเนาะ แม่นก็เลี้ยงเราให้ใกล้ตัวก็หลังจากนั้นก็มาอยู่ร่วมกันได้เสียวอี2 มื้อแล้วก็ไปเมืองนอกเนาะไปเมืองนอกก็โอ้พอเพิ่นสิไปได้ขึ้นรถบัสก็แล่นขึ้นแล่นลง ป้านัง ขึ้นไปหนังรถนั้นอ้อแล่นลงมา แล้วเมื่อก่อนมีขึ้นฮอดเนาะสมัยตะกี้ครับยังบ่ได้มาพักตู้มือนี่ แม่นถ้าไปได้บ่อี2 ปีเนาะที่ครบสัญญาเฮาก็อยู่เฮือนนำอีเบะแล้วบ้านนี้ก็บ่ฮอด2 ปีซั่นได้เราได้มา ขอมาก่อน แม่เราตาย อ๋อ แม่เราป่วยแม่เราเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แม่น บ้านนี้หันเรามาฮอดบ่ดุดแล้วก็ตายได้บ่พอมือซ้ำได้ แม่ได้กัน เราตายแล้วเรากันแต่แถวก็บวชจูงบวชนั้นลาวแม่ตายแล้วเราก็เลยบ่ได้ไปอีกเรื่องราวมันเป็นจังไดฟังอยากฟังต่ออะไรเด้ ตั้งโตอก็ที่ไป ไปใส่ ใส่สิไปโตมองใดก็อยู่ก็แม่ตายแล้วก็แม่ตายแล้วก็ที่แรกก็ว่าเอากูไปสู้น้ำเงินอยู่น้ำโพน้ำแม่บุญละ ที่แรกนะที่แรกเอากูแต่ที่แรกเอากันแล้วก็ว่าไปอยู่น้ำกันไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ทั้งพุ่นแล้ววันนี้หันแม่ตายแล้วเพิ่นก็พอบ่มีผู้อยู่นำเด้เพิ่นตาบอดเนาะบ่ได้พูดเราก็ตาบอดบ่มีผู้อยู่นำก็สิหูขาวเศร้าหูเงาะแล้วเอาไปขออามาอยู่เลี้ยงปู่ข
แต่ตาแถวก็มาอยู่น้ำกันนี่แหละ เดี๋ยวเฮา ก็เลยมาอยู่พีมาอยู่น้ำปูกับมะเร็งปูนี่แหละก็มาอยู่น้ำกันได้ประมาณปีหนึ่งนี่แหละก็มาท้องได้ลูกได้เต้าแหล้ ก็อยู่นำกันกันฮอบคุมื้อนี้ อยู่น้ำกันมาฮอดกูมือนี่แหละแล้วเบิ่งกว่าที่ได้กันวันละปันหนังเรื่องหนึง แม้ปานนางอีเดียแล้วมัวแต่ตอนขึ้นรถแล้วก็ลง แต่ว่าหันจำได้อยู่เด้อบัดนี้หันอย่าเว้าว่าตาพาเพิ่นบ่คิวเด้อที่ไปเบิ่งโด่งมา มันบ่ เบิ่งโด่งก็แต่อายุ19ปีเบิ่งโด่งอายุ19ปีหั่นตะกี้ก็บ่ซื้อดอกพ่อแต่มาเกิดมากับชีวิตเจ้าของนี่ก็เลยทบทวนย้อนหลัง เพิ่นเว้าว่านี่ก็เลยถามเรื่องนี่ล่ะเรื่องเนื้อคู่นี่ล่ะถามเรื่องเนื้อคู่ว่าค่อยสิได้เนื้อคู่คนแบบใด เพิ่นว่าจังได๋นะคะ เพิ่นละเว้าว่าห้อยเจ้าสิได้อันผู้นี่สิประมาณอายุ20กว่าเด้อ21 22นี่ล่ะว่าซั่นแต่ว่ามีผู้ชาย2คนได้ผู้หนึงขาวผู้หนึงดำแล้ว แม่นบ่ เข้ามาในชีวิตเจ้านี่หั่นเพิ่นว่าสิล่ะแต่ว่ากว่าถ้าเจ้าสิได้กันหั่นเกิดเจอสิ่งนางขึ้นเพิ่นว่านี่ล่ะชื่อเอาความนี้ล่ะ ก็เชิกสิ่งนางขึ้นผู้ได้แต่ว่าเนื้อคู่ผู้เจ้าสิได้แต่แท้ค่ะจะเอาคนผิวดำเด้อผิวคล้ำผิวสองสีมันสิดีกับชีวิตเจ้าเขาหักเจ้าหรอสันแต่เจ้าอย่าไปเอาคนขาวได้ว่าสัน ถ้าคนขาวก็สิได้ปลาแล้วปลาอีก แม่นให้เจ้าเอาคนดำจังสิได้อันพาเจ้าอันเป็นคู่ครองของเจ้าพาเจ้าเจริญรุ่งเรืองแน่เพิ่นว่าสิล่ะบ้านนี้ตะกี้ก็บ่ซื้อดอกพ่อมาพี่ละมาได้มาเกิดเหตุเกิดหยังไว้เราก็สิบ่ไปเมืองแม่นแล้วบ่เบิ่งบ่มีบ่ค่อยมีแล้วตาพามันก็มีเท่านี้ล่ะ หลังจากเรื่องราวความรักที่อาปูว่ามานี่ค่ะระหว่างยุค90กับปัจจุบันเนี่ยความรักของแตกต่างกันจังได๋บ่ มันก็แตกต่างหลายอยู่หั่นแหละเนาะแตกต่างกับสมัยตะกี้มันก็บ่มีโทรศัพท์บ่มีอีหยังการที่ว่าฮัก อัน ไป นี้ขอ กับ ถาม คนนี่ ขอถามหน่อยนึงว่า ตอนส่งจดหมายล่ะ จากต่างประเทศมาบ้านเฮาล่ะใช้เวลาจากมือ โอ้ยเป็น10มือพุ่นน่ะ ส่งไปอีก ส่งไปกระซิบ แม่นกว่าสิได้อ่านบ่ได้คุยกันทางโทรศัพท์ แม่นบ่ เขียนจดหมายเพื่อสิได้รับจดหมายเพื่อสิได้มันหูใจกันเนาะเพื่อสิได้อ่านใจความ มันบ่คือคู่มือนี้จับโทรศัพท์ ต้องมี ขึ้น ความ หู อดทนเนาะตะกี้อ่ะ แม่น สักคน แม่นแต่ว่าก็อดทนอยู่เนาะคนสมัยตะกี้บ่ได้คือคู่มือนี้แต่สมัยตะกี้นี่หั่นคันเว้าพื้นนั่นได้ฮักกันได้อยู่นํกันแล้วก็อดทนเอากันแต่คู่มือนี่บ่พอใจปาโลดได้ เลี้ยงค่อยบ่กุมค่อยปาโลดได้ แอนคู่มือนี้เงิน เงินแม่น เดี๋ยวเราบ่ จบแล้วว่ามาต่ออยู่บ่เดี๋ยวนี้ จะจบรายการในมื้อนี้ก็ขอบคุณผู้ชมหลาย ๆ ที่รับชมรับฟังของ2เมนิมีของเฮาในมื้อนี้นะคะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณอาปูวาสนาคลีล้วนหลายๆด้วยจ้าสวัสดีจ้า